หลุมดำถือเป็นหนึ่งในวัตถุที่มีพลังทำลายล้างมากที่สุดในจักรวาลสิ่งใดที่เข้าใกล้จุดเอกฐานใจกลางหลุมดำมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์ต่างก็มีความเสี่ยงที่จะถูกแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของหลุมดำฉีกแยกออกเป็นชิ้นๆและหากวัตถุที่เคลื่อนเข้ามานั้นข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำมันจะหายไปอย่างถาวรและไม่มีทางปรากฏขึ้นมาอีกและจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมวลหลุมดำทำให้รัศมีของมันขยายใหญ่ขึ้นไม่มีสิ่งใดที่เราจะโยนเข้าไปในหลุมดำแล้วจะสร้างความเสียหายให้แก่มันได้เลยแม้แต่น้อยแม้แต่หลุมดำอีกหลุมหนึ่งก็ไม่สามารถทำลายมันได้ทั้งสองจะรวมตัวกันกลายเป็นหลุมดำที่ใหญ่ขึ้นพร้อมกับปล่อยพลังงานบางส่วนออกมาในรูปของคลื่นความโน้มถ่วงมีทฤษฎีบางอย่างที่กล่าวว่าในอนาคตอันไกลโพ้นจักรวาลอาจจะเหลือเพียงแค่หลุมดำเพียงอย่างเดียวแต่ถึงอย่างนั้นก็อาจมีวิธีที่จะทำลายหรือระเหยหลุมดำเหล่านี้ได้จริงหากทฤษฎีนี้เป็นจริงสิ่งที่เราต้องทำก็แค่รอคอยในปี 1974 สตีเฟน ฮอว์กิงได้เสนอทฤษฎีเกี่ยวกับกระบวนการที่อาจทำให้หลุมดำสูญเสียมวลไปอย่างช้าๆโดยกระบวนการนี้ต่อมาถูกเรียกว่ารังสีฮอว์กิงที่อิงมาจากปรากฏการณ์ที่เป็นที่ยอมรับในวงการฟิสิกส์อยู่แล้วนั่นคือความผันผวนควอนตัมของสุญญากาศตามหลักกลศาสตร์ควอนตัมจุดหนึ่งจุดใดในกาลอวกาศสามารถสั่นไหวระหว่างสถานะพลังงานที่เป็นไปได้หลายแบบความผันผวนนี้เกิดจากการสร้างและทำลายของอนุภาคเสมือนแบบคู่ซึ่งประกอบด้วยอนุภาคหนึ่งและแอนติอนุภาคที่มีประจุตรงข้ามกันโดยปกติแล้วทั้งคู่จะชนกันและทำลายล้างกันเองในเวลาอันสั้นหลังจากปรากฏตัวเพื่อรักษาสมดุลของพลังงานรวมในระบบแต่จะเกิดอะไรขึ้นหากคู่อนุภาคเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้นพอดีตรงขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำถ้าตำแหน่งเหมาะสมพออนุภาคหนึ่งอาจหนีแรงดึงดูดของหลุมดำออกมาได้ขณะที่อีกอนุภาคถูกดูดเข้าไปข้างในจากนั้นอนุภาคที่ตกเข้าไปจะทำลายล้างกับแอนติอนุภาคอีกตัวหนึ่งภายในขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำซึ่งจะทำให้มวลของหลุมดำลดลงขณะเดียวกันสำหรับผู้สังเกตการภายนอกมันจะดูราวกับว่าหลุมดำได้ปล่อยอนุภาคที่หลุดรอดออกมาดังนั้นตราบใดที่หลุมดำยังคงดูดกลืนสสารและพลังงานเพิ่มเติมมันก็จะค่อยๆระเหยออกไปทีละอนุภาคอย่างช้าแสนช้าแล้วช้าแค่ไหนกันล่ะหนึ่งในแขนงของฟิสิกส์ที่เรียกว่าเทอร์โมไดนามิกส์ของหลุมดำมีคำตอบให้เราปกติแล้วเมื่อวัตถุทั่วไปหรือเทหวัตถุท้องฟ้าปล่อยพลังงานออกสู่สิ่งแวดล้อมเราเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นความร้อนและสามารถใช้การแผ่พลังงานนั้นวัดอุณหภูมิของวัตถุได้ซึ่งเทอร์โมไดนามิกส์ของหลุมดำเสนอว่าเราสามารถนิยามอุณหภูมิของหลุมดำในลักษณะเดียวกันได้เช่นกันทฤษฎีนี้ระบุว่ายิ่งหลุมดำมีมวลมากเท่าใดอุณหภูมิของมันก็จะยิ่งต่ำลงเท่านั้นสำหรับหลุมดำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจักรวาลจะมีอุณหภูมิเพียงประมาณ10 ยกกำลัง-17 เคลวินซึ่งใกล้เคียงกับศูนย์สมบูรณ์อย่างยิ่งในทางกลับกันหลุมดำที่มีมวลเทียบเท่ากับดาวเคราะห์น้อยเวสตาจะมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ200 องศาเซลเซียสและจะแผ่พลังงานจำนวนมากออกมาในรูปของรังสีฮอว์กิงสู่สภาพแวดล้อมภายนอกที่เย็นจัดยิ่งหลุมดำมีขนาดเล็กเท่าใดก็ยิ่งดูเหมือนจะเผาไหม้ได้ร้อนแรงขึ้นแล้วก็จะมอดดับเร็วขึ้นเช่นกันแล้วเร็วแค่ไหนกันล่ะก็อย่าเพิ่งกลั้นหายใจรอเลยเพราะในความเป็นจริงหลุมดำส่วนใหญ่ยังคงดูดกลืนสสารและพลังงานได้เร็วกว่าที่มันปล่อยรังสีฮอว์กิงซะอีกแต่ถึงแม้หลุมดำที่มีมวลเท่ากับดวงอาทิตย์ของเราจะหยุดดูดกลืนสสารโดยสิ้นเชิงมันก็ยังต้องใช้เวลาถึง10 ยกกำลัง67 ปีซึ่งยาวนานกว่าช่วงอายุของจักรวาลในปัจจุบันอยู่หลายลำดับขั้นกว่าจะระเหยหมดสิ้นไปอย่างสมบูรณ์เมื่อหลุมดำมีมวลเหลือประมาณ230 เมตริกตันมันจะเหลือเวลาอยู่อีกเพียง1 วินาทีสุดท้ายในวินาทีนั้นขอบฟ้าเหตุการณ์ของมันจะเล็กลงอย่างรวดเร็วก่อนจะปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดกลับสู่จักรวาลแม้ว่ารังสีฮอว์กิงจะไม่เคยถูกสังเกตโดยตรงมาก่อนแต่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มก็เชื่อว่าแสงวาบรังสีแกมมาบางส่วนที่ตรวจจับได้ในท้องฟ้าอาจเป็นร่องรอยของช่วงวินาทีสุดท้ายของหลุมดำขนาดเล็กยุคแรกเริ่มที่ก่อตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของจักรวาลในอนาคตอันไกลโพ้นอย่างแทบจะจินตนาการไม่ถึงจักรวาลอาจกลายเป็นสถานที่ที่หนาวเหน็บและมืดมิดแต่ถ้าสตีเฟน ฮอว์กิงพูดถูกก่อนที่วันนั้นจะมาถึงหลุมดำที่โดยปกติแล้วดูน่าสะพรึงกลัวและไม่อาจทำลายได้จะจบสิ้นการดำรงอยู่ของมันด้วยเปลวไฟแห่งความรุ่งโรจน์ครั้งสุดท้ายไม่พร้อมที่จะกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงใช่ไหมดูวิดีโอเหล่านี้หรือสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อสำรวจเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ปรัชญาและความลึกลับของจักรวาลอย่างต่อเนื่อง